คือคุณตีสเลยขอเสียงต้อนรับนะฮะสองหนุ่มหล่อจาก Star in My Mind จูนาเชนและดังนัทชัยจะเป็นโชคชะตาของความตั้งใจที่ดึงฉันและเธอมาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วนะถ้าเราได้รักกันไม่อยากให้ใครมาข้างกันคอยอยู่ข้างๆกันไปที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันเธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่าอาจจะมีอะไรที่แค่มองกันระหว่างฉันและเธอก็คอยมีแต่คำว่ารักแต่เธอนั้นจะมีสวัสดีชาวไทยทุกท่านรู้จักพวกผมป่ะครับมาพร้อมกันทุกคนช่วยกันร้องนะครับอยากให้ใครมาข้างกันคอยอยู่ข้างๆกันไปที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันเธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่าอาจจะมีอะไรที่ขั้นตรงกันระหว่างฉันและเธอก็คอยมีแค่คำว่ารัก